ปูชิโน่เดี๋ยวคาปูเย็นชาเขียวมีไหมฮะชาเขียวเวลาให้มาเต้นในสวนหนังนี่จับมันก่อนอันนึงเดี๋ยวกันไรนะOkay, you guys want to paint one?